เวทีผ่านพิภพสวคือชนกำแพงให้มันจบไปใจเต้นเลยนะก็คือตอนที่คุณยิ่งชีพอาชานนท์ยื่นคำขาดถึงกกต.ด้วยการหิ้วกองเอกสารปึกมหึมานี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคุณผู้ชมเอามาโชว์บนโต๊ะฮะทนรู้คนเดียวไม่ค่อยไหวเรียนท่านกกต.ครับถ้าสัปดาห์หน้าท่านสั่งฟ้อง 229 คนถือว่าโอเคผมเคารพท่านเอกสารในกระบวนการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดผมเก็บในลิ้นชักไม่เป็นไรแล้วท่านส่งฟ้องต่อศาลพิจารณาโดยเปิดเผยแล้วเราไปรอฟังคำพิพากษาศาลฎีกาด้วยกันถ้าท่านสั่งยกฟ้องยกคำร้องไม่ฟ้องใครเลยเปิดหมดครับผมจะไม่รู้คนเดียวประชาชนจะต้องได้รู้ถ้าท่านไม่ฟ้องศาลเวทีผ่านพิภพสวคือชนกำแพงให้มันจบไปไอรอเขาจัดอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมเมื่อวานตอนบ่ายเลคเชอร์ใหญ่เลยไอรอจัดแบบแกรนด์ฟินาเล่นะฮะอาจารย์คุณเทพไทยครับความน่าสนใจของเสวนาครั้งนี้ก็คือสถานที่จัดงานจัดแม่มันเป็นความบังเอิญหรือเปล่าครับเป็นความบังเอิญหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเป็นจัดในเชิงสัญลักษณ์1 ใน 5,000 ล้านหรือเปล่าบังเอิญเหลือเกินนะฮะคุณผู้ชมไปจัดที่มารวยการ์เด้น ซึ่งมันใกล้กับที่ทำงานสำนักงานใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยไม่ต้องอ้อมค้อมแล้วเขาบอกใกล้กันมากเลยนะครับเวทีนี้จัดยาวถึง3 ชั่วโมงด้วยกันคุณผู้ชมเดี๋ยวขโมยประเด็นพีคๆสำคัญมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับนี่กี่เมตรเนี่ยอาจารย์300 เมตรครับคุณเทพไทยเดินได้ไหม300 เมตรสบายมากแป๊บเดียวตะโกนก็ถึงแล้วตะโกนก็ได้ยินแต่มีข้อมูลบอกว่าอ๋อที่เรามาอยู่ที่มาเลยการ์เด้นเพราะว่ามันสะดวกใกล้กับสถานที่ Impact เขาก็เลยลากเส้นจากตรงนี้ไป Impact นี่10 กิโลอ๋องั้นก็คงใกล้พรรคภูมิใจไทยเพราะว่าในงานเขาเชิญคนของภูมิใจไทยมาเยอะแล้วเขาก็มีการบอกว่ารัฐมนตรีเกี่ยวไหมสสเกี่ยวไหมก็คงอยากจะให้รัฐมนตรีและสสมาร่วมงานง่ายๆจะได้สะดวกก็ฟังขึ้นใช่ไหมฟังขึ้นโอเคก็ละแวกนั้นก็มีโรงแรมเยอะนี่ก็จัดได้ตรงนั้นอ่ะไม่มีปัญหาโอเคอันนี้ประเด็นเรื่องสถานที่ไปก่อนนะผมขอไปนี่ฮะคุณยิ่งชีพครับประกาศคำขาดบอกว่าดุเดือดสุดๆนะครับคุณผู้ชมเป็นช็อตที่ทำให้ทุกคนในงานเสวนาจับจ้องใจเต้นเลยนะก็คือตอนที่คุณยิ่งชีพอาชานนท์ยื่นคำขาดถึงกกต.ด้วยการหิ้วกองเอกสารปึกมหึมานี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคุณผู้ชมเอามาโชว์บนโต๊ะฮะปึ้งแล้วเขาพูดว่าอะไรฟังครับนี่เป็นส่วนหนึ่งพุ่งตรงอ่านแล้วเจ็บปวดทนรู้คนเดียวไม่ค่อยไหวเรียนท่านกกต.ครับถ้าสัปดาห์หน้าท่านสั่งฟ้อง 229 คนถือว่าโอเคผมเคารพท่านเอกสารในกระบวนการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดผมเก็บไว้ในลิ้นชักไม่เป็นไรแล้วท่านส่งฟ้องต่อศาลพิจารณาโดยเปิดเผยแล้วเราไปรอฟังคำพิพากษาศาลฎีกาด้วยกันถ้าท่านสั่งยกฟ้องยกคำร้องไม่ฟ้องใครเลยเปิดหมดครับผมจะไม่รู้คนเดียวประชาชนจะต้องได้รู้ถ้าท่านไม่ฟ้องศาลเราต้องเอาข้อเท็จจริงหลักฐานที่มีฟ้องต่อสายตาประชาชนถ้าท่านเลือกที่จะฟ้องเพียงบางคนท่านเลือกตัดตอนฟ้องตัวเล็กตัวน้อยคนที่ผิดพลาดทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้ให้ตามสืบตามเจอแล้วท่านปล่อยตัวใหญ่ลอยนวลเราจะดูว่าถ้าท่านยกคำร้องของคนไหนเราเปิดของคนนั้นไม่ฟ้องคนไหนเปิดของคนนั้นครับยืนยันว่ามีเยอะใครที่ก่อนหน้านี้เคยตั้งคำถามว่ามันมีเหรอเส้นทางการโอนเงินมันชัดเจนไหมว่ามีการจ่ายเงินซื้อเสียงมีครับใครที่เคยสงสัยว่ามันมีไหมกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเหตุการณ์ต่างๆในโรงแรมโพยหัวมีครับใครที่เคยถามว่ามันมีไหมบันทึกโทรศัพท์หลอกการโทรศัพท์ที่อยู่ต่างๆมีครับถ้าท่านไม่ฟ้องเราเปิดถ้าฟ้องไปนี่เป็นบางช่วงบางตอนดุเดือดจริงๆนะฮะอาจารย์ศิโรจน์คุณเทพไทยผมเริ่มที่คุณเทพไทยก่อนเอาแบบตรงไปตรงมาเลยแบบนี้บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยนี่คุณขู่กกต.นี่มองได้ยังไงได้ไหมมองได้ไหมก็เนี่ยหลักฐานมาอ้าวยังไงถ้าก็มันมีหลักฐานอยู่แล้วก็ใช่ไงแต่หมายถึงก็ผมบอกแล้วว่าพวกนี้เนี่ยมีหลักฐานหมดนะ 4i นี่มีหลักฐานหมดครับ
ลอ ฮะ ไอติม ครับ ไอวี่ ครับ ไอพี โอเค มีหลักฐานหมด ฮะ เพียงแต่ว่าวันก่อนที่เขาปล่อยมาเป็นน้ำจิ้มเนี่ย อืม เพื่อต้องการให้ฟ้องไง อืม ให้ฟ้องแล้วก็จะได้เรียกหลักฐานเอามาแฉไง ครับ เพื่อสร้างความชอบธรรม ครับ แต่ว่าบังเอิญว่ามันไม่ติดกับไงเขาเรียกว่า ไม่เข้าใส่บ้านผมก็เรียกไม่เข้าใส่ อืม ฝ่ายพรรคภูมิใจไทยอ่ะ ครับ เขาก็ฟ้องแก้เกี้ยว อืม โดยไปแจ้งความ อือฮึ แล้วก็ปล่อยให้เขาสืบสวนสั่งฟ้องเมื่อไหร่ก็ช่างมัน อืม ให้อ้างว่าเฮ้ยไม่จริงผมฟ้องแล้วไง แต่ไม่ฟ้องตรง ถ้าฟ้องตรงมันได้เอาหลักฐานมาไง ครับ ครั้นี้พอไม่ได้หลักฐานมาก็ทางนี้ก็อั้นไม่ไหวไง ปล่อยของ ไอชีพมันยิ่งชีพไอรอมันอั้นไม่ไหวก็ต้องปล่อยมาทีละช็อตทีละช็อตยังขู่ต่อไง อืม เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยหมดขึ้นมาเนี่ยนะ มันก็ทำให้อาจจะสุ่มเสี่ยง อืม ต่อการที่จะเล่นงานได้ไง ครับ คราวนี้เพราะรอจังหวะใช่ไหมรอจังหวะแล้วก็ค่อยปล่อย อืม บางคนเนี่ยผมเห็นนักวิชาการบางคนที่ผมฟังวันนี้นักวิชาการท้าบอกแน่จริงคุณปล่อยมาดิเขามีขั้นตอนอยู่แล้ว พวกนี้เขาก็ทันเกม ไอรอเนี่ยนะ ไอติมนะโดยเฉพาะไอวี่เนี่ยโอ้โหเขาเซียนอยู่แล้วเขาก็ปล่อย ผมเชื่อว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยครบอยู่ในที่ไอรอเก็บไว้เนี่ยครบ อย่างนี้เราไปนั่งในเก้าอี้กกตนะตอนนี้ พอคุณเป๋าเปิดมาอย่างนี้นะครับ คุณเทพไทยคิดว่ากกตสะดุ้งไหมฮะ คือผมว่ากกตก็รู้ทันอยู่แล้ว เพราะกกตรู้ว่าสำนวนนี้เนี่ยมันมาจากไหนใช่ไหมคนหวังดีเยอะ คุณไม่ต้องกลัวเรื่องแบบนี้เนี่ย คนหวังดีเยอะผู้หวังดีเนี่ยเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกกตก็ต้องยอมรับความจริงเถอะว่าถ้าคุณบิดพลิ้วไปนะคือเมื่อก่อนเนี่ยผมฟันธงว่าไม่ส่งนะครับ แต่ตอ แล้ น ว นี้ พอนี่ผมดูอาการแล้วผมว่าถ้าไม่ส่งตายแน่คอขาดเลยอ่ะถ้าไม่ส่งอ่ะ อย่างนี้ส่งเดี๋ยวก่อนที่จะไปที่อาจารย์ศิโรจน์ส่งในมุมของคุณเทพไทยคือส่งทั้งหมดส่งบางส่วน ผมคิดว่าวันนี้เขาก็ต้องส่งให้น้อยเขาเรียกว่าส่งให้น้อยที่สุดแต่ว่าส่ง แต่ว่าเวลามันยังมีเราต้องกดดันไง ผมเนี่ยปรารถนาให้ส่งให้หมดไง ครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทั้งหลายแหล่นะคอมเมนต์มากดดันกกตเพราะกกตดูรายการเราอยู่ ให้เขาได้ส่งให้หมดเลย ตามเจตนารมณ์ที่เราต้องการ อาจารย์ศิโรจน์ ครับ คุณเป๋าพูดชัดเจน ถ้าส่งไม่หมด ส่งแค่บางคนไอ้คนที่ไม่ส่งอ่ะเดี๋ยวจะเปิด ตอนนี้ใครที่กกตไม่ส่งเนี่ยคุณจะถูกฆ่าโดยกกตแล้วนะ วันนี้กกตช่วยใครคนนั้นตายทางสังคมทันทีนะครับแล้วผมว่าวันนี้นะครับในกกตเองก็คงเครียดแล้วแหละเอายังไงดีพี่นี่ไม่ใช่พี่ในกกตนะครับพี่ที่อยู่ ที่ไหนฮะ พี่ที่อยู่ใกล้ๆโรงแรมมารวย อุ้ย นะครับซึ่งไม่ไกลกันนะพี่เอายังไงดีเนี่ยหลักฐานมันมาขนาดนี้ แล้วหลักฐานทั้งหมดนี้ยิ่งชีพบอกแล้วว่าเป็นหลักฐานที่พวก DSI ให้ DSI ให้แปลว่ากกตก็รู้ว่า DSI มีหลักฐานอะไร เส้นเงินมีล็อกโทรศัพท์มี เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ส่งคุณขึ้นศาลทางสังคมตายอย่างเครียดเอาอย่างนี้แล้วกัน อันนี้คำถามเดียวกันที่ผมถามผม ครับ อยากรู้ในมุมของอาจารย์มองว่านี่คือการกดดันกกตไหมโดยการที่มาบอกแบบนี้เอ้ยถ้าคุณส่งนะ ผมไม่เปิด แต่ถ้าคุณไม่ส่งใครไม่ส่งใครผมเปิดหมดอย่างเงี้ย กกตกดดันตัวเอง โอเค นะครับ อันนี้ กกตกดดันตัวเอง ก่อนหน้านี้มีบอกไงบอกเฮ้ยคุณจะมาให้ภาคประชาสังคมมากดดันการทำงานของกกตได้อย่างไร นี่กกตเป็นคนกดดันตัวเองนะครับเพราะว่าคุณมีหลักฐานการทำผิดของคน แต่คุณไม่ยอมชัดเจนว่าคุณจะส่ง เมื่อวานคุณแสวงยังตั้งเงื่อนไขซึ่งกฎหมายไม่ได้เขียนเลยนะครับตั้งเงื่อนไขว่าจะส่งหรือไม่ 3 เงื่อนไข มีเงื่อนไข 3 ข้อ ใช่ ทั้งที่กฎหมายจริงๆเนี่ยเขียนเอาไว้แค่ว่า ถ้ามีเหตุเชื่อได้ว่าโกง คุณส่งทันทีกกตไม่ได้เป็นศาลกกตไม่ต้องตรวจสอบหลักฐานว่าถูกหรือไม่ ถ้ามีเหตุให้เชื่อว่าโกงนะครับโกงสวเนี่ยมันโกงซื้อเสียงไงต้องส่งทันทีกฎหมายเขียนแค่นั้นคุณแสวงไปเติมเงื่อนไขว่าต้องทำ3ข้อให้ครบ ไม่งั้นส่งไม่ได้เช่นต้องชัดว่า คนโกงเป็นคนที่ได้เป็นสวถ้าคนอื่นโกงแทนไม่เอาเนี่ยคือตั้งเงื่อนไขขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นวันนี้เราเห็นแล้วว่าขนาดมีหลักฐานอย่างนี้นะครับผมเนี่ยยังค้านพี่เทพไทยอยู่คือว่าผมว่าถ้าทำได้เขาจะไม่ส่ง แล้วก็จะตั้งเงื่อนไขคุณแสวงเพราะคุณแสวงเนี่ยเพิ่งได้รับการต่ออายุไงนึกออกไหมครับตอนแรกบอกประเมินไม่ผ่านเพราะได้ต่ออายุคุณแสวงบอกเลยว่าเงื่อนไข3ข้อ อย่างนี้ทวนที่อาจารย์พูดไหนๆพูดถึงเรื่องของคุณแสวงบุญมีแล้วนะครับเลขาธิการกกตเดี๋ยวเพิ่มเติมตรงนี้เดี๋ยวชวนทั้งสองท่านวิเคราะห์เพิ่มเติม3ข้อที่อาจารย์พูดอยู่นะฮะก็คือ 1. ต้องเป็นการกระทำหรือการรู้เห็นเป็นใจของตัวผู้สมัครรับเลือกเองข้อที่1นะเงื่อนไขที่ 2 คือ มีการกระทำอันเป็นการทุจริตเช่นจ้างสมัครจ้างลงคะแนนหรือแลกเปลี่ยนผลประโยชน์และ 3. ครับต้องมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าการเลือกไม่ได้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมซึ่งทั้งหมดขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานในสำนวนนะฮะนี่คือคุณแสวงบุญมีบอกอย่างนี้เมื่อวานนี้ระหว่างที่ลงพื้นที่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ให้สัมภาษณ์
ในกรอบข้อกฎหมายตามมาตรา 226 ของรัฐธรรมนูญนะครับคุณผู้ชม นี่ท่านพูดแบบนี้เอ้าท่านก็พูดตามรัฐธรรมนูญนี่ ไม่ ก็ถูกนะ รัฐธรรมนูญเขียนไว้แค่ว่า ถ้ามีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าเนี่ยต้องทรง แต่ไอ้เรื่องบอกว่าไอ้คนขอโทษคน ต้อง ที่ ครบ คน ต้อง ที่ ครบองค์ประกอบ3 ไม่ ความผิด ใช่ ง่าย นะ นี่ ครับ ไง เรื่องของคนที่โกงคนที่เป็นสวโกงเองเนี่ยรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียน อันนี้คุณแสวงไปเติมเองเพราะเขียนอย่างเงี้ยคุณแสวงอ้างอย่างเงี้ยคือการเปิดทางไม่เอาผิดใครเลยแล้ว ขอโทษนะคุณ อ๋ออันนี้วิเคราะห์ ใช่เพราะว่าพูดตรงๆนะครับนึกถึงท่านที่ขายหมู หรือว่าท่านที่ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับท่านไม่ได้มีฐานะร่ำรวยจะไปทำอะไรอย่างนี้ได้อยู่แล้ว หรือนึกถึงบางคนที่เป็นคนขับรถ ให้พ่อของบนคนแล้วได้เป็นสวอย่างเงี้ย ครับ คนที่เป็นอดีตคนขับรถ คนที่เป็นอดีตคนขายหมูคนที่เป็นคนขายก๋วยเตี๋ยว ครับ เขาจะไปโกงเองได้ยังไงเขาเป็นหุ่นเชิดของคนที่เป็นนายใหญ่ที่ไปขนคนมาโหวตให้เขาเป็นลูกจ้าง เขาเป็นคนที่คนอื่นเนี่ยไหว้วานให้เขามาทำหน้าที่แบบนี้เพราะฉะนั้นคุณแสวงพูดแบบนี้ผมว่าคุณแสวงโชว์แล้วว่ายิ่งชีพจะมีหลักฐานแค่ไหนเนี่ยยังไงก็ไม่ส่งเพราะว่าตั้งเงื่อนไขไว้แล้วว่าคนได้เป็นสวต้องเป็นคนทำเอง คุณแสวงออกมาพูดแบบนี้หลายฝ่ายก็มองว่านี่อาจจะกลายเป็นช่องโหว่ที่ให้สวอ้างนะอ้างว่ามีคนจัดให้โดยเจ้าตัวผมไม่รู้เรื่องเลย เพื่ออะไรฮะเพื่อให้หลุดคดีไปคุณเทพไทยมอง คุ ประ ณ เด็น แส นี้ ว ไง ง อ่ะ คุณแสวงพูด เพื่อหาทางลงให้กับกกตเพื่อหาทางออกให้กกตไง ว่ามันไม่เข้าองค์ประกอบที่คุณแสวงยกขึ้นมา ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่คุณแสวงตั้งขึ้นมาเองไง ครับ เหมือนกับการตั้งอนุกรรมการชุดที่ 36 เพื่อมาเป่าชุด 26ไงคุณ อย่างนั้นเลยเหรอคุณมองอย่างนั้นเลยเหรอ ตั้งโลทอดบันไดจะลง โอ้โห เพื่อให้มันลงสวยๆใหญ่เพื่อตีหัวไง โอเค อันนี้เนี่ยคุณต้องเข้าใจนะคุณแสวงมันไม่ใช่กฎหมายอาญานะเว้ย กฎหมายอาญามันต้องพิสูจน์ให้สิ้นข้อสงสัยถึงจะตัดสินไอ้นี่แค่มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าหลักฐานมีไม่เกี่ยว แค่มีเหตุอันควรเชื่อว่าคุณทุจริตคุณตัดสินได้เลย ไม่เช่นนั้นแล้วคุณจะเขาจะเขียนกฎหมายข้อนี้ทำไม ถ้าคุณเอาหลักฐานคุณบอกต้องมีคนมาจ่ายไอ้คนต้องทำเอง ผู้สมัครต้องทำเอง เส้นทางเงินต้องมีบัญชีโอน ก็นั่นไงก็เส้นทางเงินมันไม่ถึงผมอะผมไม่รู้เรื่องอันนี้ผมเป็นฝ่าย แต่โดยพฤติกรรมนี่มันเชื่อไหมล่ะ ไม่รู้ ไอ้โทรศัพท์เนี่ยให้ผู้ช่วยไปโอนอย่างเงี้ยก็อยู่ที่กกตไงบอกเฮ้ย ก็ อันนี้หลักฐานมันไม่ชัดเจนไม่ส่ง มันมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่า เพราะฉะนั้นคุณลองอย่างไรผมท้าเลยนะ คุณลองส่งบางคนก็แล้วกัน ไอ้ผมเนี่ยตัดสินใจว่าผมตอนแรกความตัวว่ามันไม่ส่งหรอกมันจะตัดจบเหมือนกับคดีโกงข้อสอบนั่นแหละ แต่ตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้พอโหถ้าไม่ส่ง ผมว่ามันเหนื่อยนะอธิบายกับสังคมยากมากนะ ไม่แต่ถ้าเอาอย่างที่คุณแสวงพูดเนี่ยนะถ้าอ้างแบบนี้นะต่อไปนี้พวกค้ายาเสพติดนะครับพวกค้าผู้หญิงพวกทำบ่อนพนันเนี่ยนะอ้างแบบคุณแสวงไม่มีใครติดคุกเลยนะไอ้เหล้าตานี่ไม่ติดคุกเลยนะเพราะจะอ้างว่าผมไม่ได้เป็นคนทำลูกน้องผมเป็นคนทำลูกน้องผมเป็นคนค้ายาลูกน้องผมเป็นคนค้าผู้หญิง ลูกน้องผมเป็นคนทำบ่อนพนันคือคุณแสวงเนี่ยกำลังทำให้มาตรฐานเอาผิดสวเนี่ยนะครับต่ำกว่ามาตรฐานเอาผิดแก๊งค้ายาแก๊งค้าผู้หญิงแก๊งบ่อนพนันอีกวันนี้ตำรวจบ้านเราเนี่ยนะครับไอ้พวกค้าผู้หญิงค้ายาค้ามนุษย์เนี่ยนะครับต่อให้ตัวคนทำเนี่ยมันไม่ได้ทำเองทั้งหมดแต่เส้นเงินลากไปถึงมันเนี่ยเขาก็เอามันเข้าคุกแล้วตอนนี้คุณแสวงรู้ตัวหรือเปล่าคุณกำลังทำให้มาตรฐานคนเป็นสวถ้าเขาเป็นคนสีเทาเนี่ยมาตรฐานต่ำกว่าเหล้าตาแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย โอเค มันไม่ได้